ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณปาวาลิกัมพวันเขตเมืองนาลันทาครั้งนั้นท่านพระสารีบุตรเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายอภิวาทนั่งณที่สมควรได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์เลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคอย่างนี้ว่าไม่เคยมีจักไม่มีและย่อมไม่มีสมณะหรือพราหมณ์ผู้อื่นซึ่งจะมีปัญญาในทางพระสัมมาสัมโพธิญาณยิ่งกว่าพระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาคตรัสว่าสารีบุตรเธอกล่าวอาสพิวาจาอย่างสูงเธอถือเอาด้านเดียวบรรลือสีหนาฏว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์เลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคอย่างนี้ว่าไม่เคยมีจักไม่มีและย่อมไม่มีสมณะหรือพราหมณ์ผู้อื่นซึ่งจะมีปัญญาในทางพระสัมโพธิญาณยิ่งกว่าพระผู้มีพระภาคสารีบุตรเธอกำหนดรู้พระทัยของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ในอดีตการด้วยใจของตนเองแล้วหรือว่าแม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีศีลอย่างนี้แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีธรรมอย่างนี้แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าเหล่านั้นจึงทรงมีปัญญาอย่างนี้แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าเหล่านั้นจึงทรงมีธรรมเป็นเครื่องอยู่อย่างนี้แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีธรรมเป็นเครื่องหลุดพ้นอย่างนี้ความเลื่อมใสยิ่งในพระผู้มีพระภาคด้วยการบรรลือสีหนาฏของท่านพระสารีบุตรด้วยการกล่าวว่าไม่เคยมีจักไม่มีและย่อมไม่มีสมณะหรือพราหมณ์ผู้อื่นซึ่งจะมีปัญญาในทางพระสัมโพธิญาณยิ่งกว่าพระผู้มีพระภาคคำกล่าวนี้หากฟังแบบผ่านๆก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงท้วงติงท่านพระสารีบุตรกราบทูลว่าหามิได้พระพุทธเจ้าค่ะสารีบุตรเธอกำหนดรู้พระทัยของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ซึ่งจักเสด็จมาอุบัติขึ้นในอนาคตการด้วยใจของตนแล้วหรือว่าแม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจักทรงมีศีลอย่างนี้แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจักทรงมีธรรมอย่างนี้แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจักทรงมีปัญญาอย่างนี้แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจักทรงมีธรรมเป็นเครื่องอยู่อย่างนี้แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจักทรงมีธรรมเป็นเครื่องหลุดพ้นอย่างนี้หามิได้พระพุทธเจ้าค่ะสารีบุตรเธอกำหนดรู้ใจของเราผู้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในบัดนี้ด้วยใจของตนแล้วหรือว่าแม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคทรงมีศีลอย่างนี้แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคทรงมีธรรมอย่างนี้แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคทรงมีปัญญาอย่างนี้แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคทรงมีธรรมเป็นเครื่องอยู่อย่างนี้แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคทรงมีธรรมเป็นเครื่องหลุดพ้นอย่างนี้หามิได้พระพุทธเจ้าค่ะสารีบุตรก็ในเรื่องนี้เธอไม่มีเจโตปริยญาณในพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งในอดีตอนาคตและปัจจุบันเมื่อเป็นเช่นนั้นบัดนี้ฉะไหนเธอจึงกล่าวอาสพิวาจาอย่างสูงถือเอาด้านเดียวบรรลือสีหนาฏว่าไม่เคยมีจักไม่มีและย่อมไม่มีสมณะหรือพราหมณ์ผู้อื่นซึ่งจะมีปัญญาในทางพระสัมมาสัมโพธิญาณยิ่งกว่าพระผู้มีพระภาคคำว่าเจโตปริยญาณหมายถึงปรีชากำหนดรู้ใจผู้อื่นได้คือรู้ใจผู้อื่นอ่านความคิดของเขาได้เช่นรู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ใจของเขาเศร้าหมองหรือผ่องใสในความหมายนี้ไม่ได้หมายความว่าท่านพระสารีบุตรไม่มีเจโตปริยญาณความจริงท่านก็มีเจโตปริยญาณเพราะท่านเป็นพระอรหันต์ในเรื่องเจโตปริยญาณนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานท่านได้ให้หลักการไว้ว่าท่านที่อยู่ในลำดับที่ต่ำกว่าจะไม่สามารถดูวาระจิตของพระอริยะที่มีลำดับสูงกว่าได้และในทางกลับกันพระอริยะที่มีลำดับสูงกว่า
สามารถดูวาระจิตของท่านที่มีลำดับต่ำกว่าได้ เพื่อให้ท่านมองเห็นภาพชัดเจนขึ้น จะขอยกตัวอย่างประกอบดังนี้ ผู้ที่สำเร็จทำวิเศษสูงสุดในพระพุทธศาสนา เป็นพระอริยบุคคลชั้นสูงสุด ผู้ได้บรรลุอรหัตผล มีอยู่ด้วยกัน4ประเภท เรียงลำดับจากที่มีกำลังน้อยไปหากำลังมาก ประเภทที่1พระอรหันต์สุขวิปัสสโก ซึ่งเป็นผู้เจริญวิปัสสนาล้วน แล้วได้ปฐมฌานเมื่อบรรลุอรหัตผล ไม่มีคุณวิเศษในด้านอื่น จึงมีกำลังน้อยที่สุด ประเภทที่2พระอรหันต์เตวิโช เป็นผู้ที่ได้วิชชา3หมายความว่าท่านเป็นผู้เจริญสมถกรรมฐานจนได้ฌานก่อน แล้วจึงเจริญวิปัสสนาต่อจนบรรลุเป็นพระอรหัตผล ท่านได้คุณวิเศษ3อย่าง หรือเรียกสั้นๆว่าญาณ3คือ 1. ปุพเพนิวาสานุสติญาณ สามารถระลึกชาติได้ญาณที่2คือจุตูปปาตญาณ คือญาณกำหนดรู้จุติและอุบัติแห่งสัตว์ทั้งหลายอันเป็นไปตามกรรม เห็นการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ทั้งหลาย เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทิพจักขุญาณ หลายท่านอาจจะยังมีข้อสงสัยอีกว่า แล้วปุพเพนิวาสานุสติญาณหรือญาณระลึกชาติได้ต่างกับจุตูปปาตญาณหรือทิพจักขุญาณตรงไหน วิธีสังเกตก็คือถ้าเป็นญาณเป็นเหตุระลึกถึงขันธ์ที่อาศัยอยู่ในชาติก่อนได้ เป็นเรื่องราวของตนเอง เคยเกิดเป็นใครทำอะไรที่ไหน อันนี้เป็นการรู้ด้วยกำลังของญาณและการรู้ด้วยญาณเป็นคนละเรื่องกับคนที่จดจำเรื่องราวในอดีตชาติได้ ซึ่งประเด็นอย่างหลังนี้ไม่ใช่เรื่องของคุณวิเศษ ส่วนจุตูปปาตญาณเป็นญาณกำหนดรู้ถึงการเกิดการตายของคนอื่น รู้ว่าบุคคลคนนี้ก่อนมาเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้เคยเกิดเป็นอะไรมาก่อนและทำกรรมอะไรไว้ในอดีตชาติจึงส่งผลให้เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้และญาณที่3คืออาสวัคยญาณคือญาณอย่างรู้ในธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายพระอรหันต์ประเภทที่3ชระพิญโยหมายความว่าเป็นผู้ที่ได้อภิญญา6กล่าวคือนอกจากวิชชา3แล้วพระอรหันต์ในขั้นชระพิญโยนี้ท่านได้เพิ่มมาอีก3อย่างคือ 1. อิทธิวิทาหรือความรู้ที่ทำให้แสดงฤทธิ์ต่างๆได้และญาณที่2คือทิพโสตคือญาณที่ทำให้มีหูทิพย์ตรงนี้ผมจะให้ความรู้เล็กน้อยเพิ่มเติมว่าระหว่างตาทิพย์กับหูทิพย์ทิพโสตหรือหูทิพย์ทำได้ยากกว่าตาทิพย์ดังนั้นหากสังเกตให้ดีหลายๆท่านที่ได้ตาทิพย์แต่หูไม่ได้ยินเสียงและญาณข้อที่3ที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ก็คือเจโตปริยญาณคือญาณที่กำหนดรู้ใจคนอื่นได้ตรงนี้มีความหมายว่าพระอรหันต์ที่ต่ำกว่าชละพิญโยไม่มีเจโตปริยญาณนั่นหมายความว่าพระอรหันต์ขั้นเตวิโชไม่สามารถดูวาระจิตของพระอรหันต์ในขั้นชละพิญโยได้แต่ในทางกลับกันพระอรหันต์ในขั้นชละพิญโยสามารถจะดูวาระจิตของพระอรหันต์ในขั้นเตวิโชได้4. พระอรหันต์ปฏิสัมภิทะปัตโตเป็นพระอรหันต์ชั้นยอดที่สุดเป็นผู้บรรลุพระอรหันต์แล้วมีความแตกฉานในอัตในธรรมสามารถแสดงธรรมให้ผู้อื่นได้เข้าถึงธรรมหรือบรรลุตามได้เป็นการสืบทอดพระศาสนาอย่างแท้จริงพระพุทธเจ้าจึงทรงยกย่องว่าเป็นพระอรหันต์ที่ยอดเยี่ยมกว่าพระอรหันต์ทั้งปวงแต่ก็เป็นประเภทที่หาได้ยากและมีน้อยมากเราจะเห็นได้ว่าแม้จะเป็นพระอรหันต์มีจิตหลุดพ้นจากสัพพกิเลสแล้วคุณวิเศษของแต่ละองค์ยังแตกต่างกันไปตามการสั่งสมบารมีของแต่ละองค์บางองค์อาจจะหมดสิ้นกิเลสแต่ไม่เคยเห็นเทพบุตรเทพธิดาและสิ่งลี้ลับบางองค์รู้เห็นอะไรมากมายแต่ก็ไม่มีความสามารถในการแสดงธรรมบางองค์ได้ทั้งหูทิพย์ตาทิพย์ระลึกชาติได้บางองค์มีบารมียิ่งใหญ่สามารถแสดงธรรมและประกาศพระศาสนาให้กว้างไกลหรือบางองค์แม้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็อยู่เงียบๆเหมือนพระธรรมดาไม่เป็นที่รู้จักของใครๆก็มีนอกจากนี้พระอรหันต์ปฏิสัมภิทะปัตโต
ซึ่งรวมทุกอย่างไว้ไม่ว่าจะเป็นวิชา3อภิญญา6มีความฉลาดมากเหนือกว่าใครทั้งหมดปฏิสัมภิทาญาณนั้นยังแบ่งออกเป็นอีก3ขั้นคือปฏิสัมภิทาญาณขั้นปกติสาวกอย่างหนึ่งปฏิสัมภิทาญาณขั้นมหาสาวกอีกอย่างหนึ่งปฏิสัมภิทาญาณขั้นอัครสาวกอีกอย่างหนึ่งและอัครสาวกก็ยังแบ่งเป็นซ้ายขวาก็มีความสามารถที่ไม่เท่ากันและอัครสาวกเบื้องขวาท่านพระสารีบุตรมีความสามารถยิ่งกว่าใครทั้งหมดในด้านของปัญญาแต่ที่สูงที่สุดก็คือพระพุทธเจ้าสำหรับคำว่าท่านที่มีลำดับชั้นต่ำกว่าไม่สามารถจะไปดูวาระจิตของท่านที่มีลำดับขั้นสูงกว่าได้ตรงนี้อาการเป็นยังไงหลายคนนึกภาพไม่ออกถามว่าจริงๆแล้วเป็นพระอรหันต์มีเจโตปริยญาณทำไมถึงดูวาระจิตไม่ได้จริงๆแล้วท่านก็ดูได้นะปัญหาอยู่ตรงที่พระอรหันต์ท่านที่มีลำดับขั้นสูงกว่าท่านไม่ยอมให้ดูเพราะท่านฉลาดกว่าเหนือกว่าพอจะไปแอบดูวาระจิตของท่านท่านก็รู้พอท่านรู้ท่านก็ดูกลับแล้วท่านก็สั่งสอนกลับด้วยการปิดตาไว้ไม่ให้เห็นวาระจิตของท่านเหมือนกับเอามือมาบังตาเมื่อเจอกับอาการแบบนี้ก็เป็นอันว่ารู้กันว่าการล่วงเกินลบหลู่ได้เกิดขึ้นแล้วท่านที่มีลำดับขั้นต่ำกว่าก็ต้องไปกราบขอขมาโทษต่อท่านที่ทรงคุณวิเศษได้เหนือกว่าเพื่อให้อดโทษแก่ท่านเรื่องราวสาระธรรมที่น่าสนใจและเป็นความรู้ที่ลึกซึ้งยังมีอีกมากมายท่านพระสารีบุตรจะทูลเรื่องนี้กับพระพุทธเจ้าว่าอย่างไรติดตามรับชมรับฟังได้ในตอนต่อไปขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนช่องในการทำคลิปด้วยการสมัครเป็นสมาชิกขอบคุณท่านที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทานขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่งขอให้พบแต่ความสุขความเจริญทุกท่านสวัสดีครับ